เคยไหมเปิดไวน์แล้วคอร์กขาดคาขวดต้องใช้ที่เปิดขวดไวน์แบบไหนใช้ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้รู้กันครับสวัสดีครับผมโน้ตจาก Switzerland Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์ปัญหาส่วนใหญ่นะครับที่คอไวน์นะครับที่ดื่มไวน์ที่บ้านส่วนใหญ่จะเจอเนี่ยอย่างแรกก็คือเปิดแล้วแบบมันดึงคอร์กไม่ออกนะครับดึงยากบ้างนะครับแล้วก็เปิดปุ๊บคอร์กขาดคาขวดเสร็จแล้วทำยังไงกดลงไปแล้วก็ต้องดื่มคอร์กไปด้วยกับน้ำไวน์ไปด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับที่เปิดขวดไวน์นะครับที่ผมใช้เป็นประจำนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานและก็ข้อควรระวังของที่เปิดขวดไวน์แต่ละประเภทกันให้ฟังกันครับที่เปิดขวดไวน์แบบแรกนะครับที่ผมแนะนำให้ทุกคนต้องมีติดบ้านไว้นะครับก็คือเป็นแบบที่เรียกว่าคลาสสิกเลยนะครับอันนี้คือเป็นค็อกสกรูแบบว่าที่ถ้าเราไปร้านอาหารแบบไฟน์ไดนิ่งมิชลินทั่วไปเนี่ยก็คือจะเป็นค็อกสกรูที่ซอมลีเยนะครับหรือว่าคนแนะนำไวน์มืออาชีพทั่วไปเนี่ยเขาเลือกใช้ข้อดีก็คือมันจะมีขนาดที่กระทัดรัดมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือมันจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบถ้วนในตัวเดียวเลยเริ่มต้นจากก็คือจะมีเป็นใบมีดนะครับเป็นใบมีดที่ไว้สำหรับกรีดแคปซูลนะครับหรือฟอยล์มันออกมาได้ในตัวเลยนอกจากนั้นก็คือจะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกลียวนะครับไว้สำหรับหมุนเข้าไปในตัวคอร์กนะครับแล้วก็จะมีเป็นคานนะครับไว้สำหรับเวลาที่เราจะดึงตัวคอร์กออกมาจากขวดนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับมือใหม่นะครับหรือว่าคนที่เริ่มดื่มไวน์หลายๆคนนะครับพอเห็นที่เปิดแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะใช้ยากแต่จริงๆแล้วคือจากประสบการณ์ผมเนี่ยบอกได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นที่เปิดไวน์ที่ใช้ได้เขาเรียกว่าง่ายที่สุดแล้วก็ practical มากที่สุดโดยที่เปิดขวดไวน์แบบเขาเรียกว่า classic corkscrew เนี่ยนะครับมันจะมีแบบที่เรียกว่าเป็น1สเต็ปกับ2สเต็ปนะครับแบบที่2สเต็ปเนี่ยก็คือมันจะมีที่ให้พัก2ขั้นนะครับก็คือเวลาเราจะดึงเนี่ยเราจะดึง2รอบนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอันนี้จะเห็นภาพมากกว่ากับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบที่เรียกว่ามีแค่สเต็ปเดียวซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้มุมนะครับให้องศาเนี่ยมันสามารถทำให้พนักงานเสิร์ฟหรือว่าซอมลีเยที่ร้านอาหารเนี่ยสามารถดึงจุกคอร์กออกมาได้ทีเดียวเลยเพื่อความรวดเร็วในการทำเซอร์วิสนะครับเดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดูเลยว่าไอ้ที่เปิดขวดไวน์แบบนี้มันใช้งานกันยังไงแล้วก็คอไวน์ที่บ้านนะครับที่กำลังจะเปิดไวน์เนี่ยก็จะได้รู้เลยว่าเฮ้ยที่เปิดขวดไวน์แบบนี้จริงๆแล้วเฮ้ยมันไม่ได้ใช้ยากไม่ได้อะไรมากมายเลยก็เดี๋ยวเรามาสาธิตเลยนะครับก็เริ่มต้นสเต็ปแรกนะครับสเต็ปแรกนะครับในการใช้ที่เปิดขวดไวน์แบบนี้ในการเปิดไวน์ก็คือเราจะต้องทำการกรีดฟอยล์ก่อนนะครับก็คือถ้าเป็นซอมลีเยร้านอาหารหรือว่าพวกมืออาชีพเนี่ยเขาก็จะมีสเต็ปอยู่3สเต็ปด้วยกันนะครับก็คือรอบแรกเนี่ยจะกรีดแคปซูลด้านหน้านะครับด้านหน้ามาครึ่งรอบก่อนนะครับแล้วก็รอบที่2เนี่ยเขาจะพลิกข้อมือแล้วก็มากรีดด้านหลังอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องออกแรงกดนิดนึงให้มันทะมัดทะแมงนะครับแล้วก็ส่วนครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือเขาจะกรีดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็ให้มันเฉียงนิดนึงนะครับมันก็จะเป็นรอยเสร็จปุ๊บเขาถึงจะใช้พอเรากรีดได้เรียบร้อยปุ๊บมันก็คือสามารถใช้ตัวคอร์กสกรูเนี่ยดึงตัวแคปซูลออกมาได้เลยอย่างง่ายดายนะครับก็จะแล้วรอยตัดก็จะเรียบสวยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่สวยงามมากส่วนสำหรับใครนะครับที่เปิดอยู่ที่บ้านเนี่ยจริงๆก็คือง่ายสุดคือหมุนอย่างนี้เลยก็ได้นะอันนี้ผมก็ทำบ่อยอันนี้คือแค่ทำหล่อเฉยๆโอเคนะครับพอได้แคปซูลออกมาเรียบร้อยอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับสเต็ปต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนของการที่จะจิ้มตัวคล็อกสกรูนะครับเข้าไปในจุกคล็อกนะครับตรงนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือมีเคล็ดลับก็คือไอ้ตรงปลายแหลมนะครับเราจะจิ้มไปตรงที่กลางจุกเลยนะครับคืออย่าไปจิ้มตรงๆแบบนี้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยพอหมุนปุ๊บมันจะไม่ตรงกลางนะครับมันจะไม่ได้เซนเตอร์แล้วเวลาดึงปุ๊บมันก็จะมีโอกาสที่จุกคล็อกมันจะขาดออกได้นะครับก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยนะครับก็ไม่ต้องวางตรงๆนะครับแต่จิ้มปลายแหลมเนี่ยไปตรงกลางนะครับเสร็จปุ๊บก็คือใช้นิ้วเนี่ยอีกนิ้วหนึ่งก็ได้ดันลงไปนะครับตรงนี้คือมันจิ้มตรงกลางเสร็จปุ๊บเราก็จะตั้งจุกคล็อกขึ้นมานะครับหมายถึงตัวที่เปิดเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆหมุนเนาะแล้วก็ใช้นิ้วตรงนี้ประคองไว้ให้จุกคล็อกเนี่ยมันลงตรงกลางสังเกตคือเวลาเรายิ่งหมุนเข้าไปเนี่ยไอ้ตรงตัวที่เปิดเนี่ยมันก็จะตั้งตรงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่โอเคเพราะว่าคือมันอยู่ตรงกลางพอดีถ้ามันเขาเรียกว่าถ้าเราจิ้มไปแล้วเนี่ยแล้วเราหมุนไปแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้
ลงไปตรงกลางเนี่ยผมแนะนำก็คือรีบถอนออกนะครับแล้วจิ้มใหม่นะครับเพราะถ้ามันอยู่ข้างๆแล้วจุกคอกมันไม่ได้คือที่ไอ้ตรงเกลียวเนี่ยมันไม่ได้ลงตรงกลางเนี่ยโอกาสที่จะขาดหรือว่าจะดึงขึ้นไม่ออกเนี่ยมันจะมีสูงมากนะครับก็คืออย่างเงี้ยคือได้แล้วเราก็หมุนลงไปจนมันสุดเนาะส่วนใหญ่ถ้าที่เปิดที่ดีๆเนี่ยเขาจะกะหมายถึงว่าเขาจะออกแบบให้เราหมุนเข้าไปเนี่ยเกือบสุดนะครับเกือบสุดแล้วก็คือมันจะพอดีกับตอนที่เราจะใช้ตัวที่เป็นบ่าเนี่ยง้างมันขึ้นมาพอดีนะครับอันนี้คือเป็นแบบที่เขาเรียกว่าแบบค่อนข้างโปรเฟชชั่นอลนิดนึงก็คือจะเป็นแบบสเต็ปเดียวสามารถที่จะดึงรวดเดียวแล้วก็ออกมาได้เลยสังเกตคือพอหมดเกลียวปุ๊บมันก็จะได้มุมพอดีนะครับถ้าได้อย่างนี้ปุ๊บก็คือเป็นสเต็ปที่เรียกว่าสเต็ปที่2พอมันใกล้หมดเกลียวนะครับก็คือเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเราพร้อมที่จะทำสเต็ปต่อไปก็คือเป็นสเต็ปของการง้างจุกคอกขึ้นมาซึ่งตรงนี้ก็ง่ายๆนะครับไอ้ตรงที่เป็นแขนเล็กเนี่ยมันจะมีเป็นร่องหรือเป็นบ่าอยู่นะครับเราก็เอาร่องหรือบ่าเนี่ยเอาตรงนี้มาวางบนบ่านะครับเสร็จแล้วเราก็คือใช้ตรงนี้ใช้มืองัดขึ้นมาเลยนะครับงัดขึ้นมาตรงๆแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างง่ายดายมากนะครับทีนี้เดี๋ยวผมเอาแบบ2สเต็ปให้ดูเพราะว่ามันจะมีขั้นตอนมากกว่าแบบสเต็ปเดียวนิดหนึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือจิ้มไปนะครับจิ้มไปตรงกลางเหมือนกันตรงนี้มันมีร่องเดิมอยู่แล้วมันก็ง่ายขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็หมุนได้เลยนะครับขออนุญาตนะครับใช้ไวน์ตัวเดิมนิดนึงเพราะว่าเรางบน้อยเหรอ ทีนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับก็คือถ้าเป็นที่เปิดขวดไวน์ที่เขาออกแบบมาดีเนี่ยพอเราหมุนจนหมดเกลียวปุ๊บมันก็จะพอดีกับบ่าที่จะใช้งัดไวน์พอดีนะครับที่จะใช้งัดจุกคอกพอดีนะครับสังเกตก็คือถ้าเป็นที่แบบที่เปิดแบบ2จังหวะหรือ2สเต็ปนะครับมันก็จะมีบ่าแรกนะครับแล้วก็บ่าที่2นะครับพอเราหมุนหมดเกลียวปุ๊บเราก็จะไปใช้บ่าแรกก่อนนะครับซึ่งมันก็จะพอดีนะครับดึงขึ้นมานี่ก็คือดึงขึ้นมาแบบตรงๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าจุกจะขาดหรือว่าจะอะไรนะครับถ้ามันแน่นมากเราก็ดึงตรงปลายก็ได้แต่สังเกตคือมืออีกข้างหนึ่งของผมอ่ะจะเขาเรียกว่าอะไรจับนะครับให้มันมั่นตลอดเวลานะครับโอเคก็จะดึงขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ง่ายดายมากนะครับพอดึงจนสุดปุ๊บเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาถึงเนี้ยแล้วเราดึงต่อไม่ขึ้นแล้วนะครับเราก็จะมาใช้เขาเรียกว่าเป็นบ่าที่2ต่อนะครับก็เอาบ่าที่2กดลงไปอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมใช้มือข้างนี้ประคองไว้นะครับแล้วก็สเต็ปเดิมเลยก็คือพยายามดึงขึ้นมาให้จุกคอกเนี่ยมันขึ้นมาตรงมากที่สุดนะครับอย่าให้มันเบี้ยวซ้ายหรือเบี้ยวขวาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาดได้นะครับก็อันนี้เป็นวิธีการในการเปิดโดยใช้ที่เปิดแบบคลาสสิกนะครับแบบสเต็ปเดียวแล้วก็2สเต็ปนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตใช้ขวดเดิม เพื่อเป็นการประหยัดงบอันนี้นะครับก็เป็นวิธีการเปิดขวดไวน์ด้วยคอกสกรูแบบคลาสสิกนะครับทีนี้ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของที่เปิดแบบนี้ก็คือเวลาที่เราจะแบบสมมุติว่านักสะสมไวน์หรือว่าคอไวน์ตัวจริงเนี่ยมีไวน์เก่าๆนะครับเป็น10ปีเป็น20ปีเนี่ยใช้ที่เปิดแบบนี้มาเปิดไวน์ที่ค่อนข้างเก่านะครับแล้วว่าจุกคอกเนี่ยมันเริ่มเปื่อยเริ่มเสื่อมสภาพลงไปแล้วเนี่ยเวลาจิ้มลงไปนะครับก็คือคอกมันจะเริ่มยุ่ยนะครับแล้วบางทีเวลาเราดึงขึ้นมาหรือเรางัดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลุ่ยแล้วมันจะไม่ดึงออกมาทั้งขวดนะครับหรือว่าจะมีอาการที่เรียกว่าจุกคอกมันขาดตรงกลางได้นะครับด้วยความที่ไอตัวเกลียวเนี่ยยังไงมันก็ลงไปในนี้นะครับแล้วมันทำให้ไอจุกคอกเนี่ยความเหนียวแน่นความทนทานมันลดลงแล้วเราก็เลยจะมีที่เปิดไวน์แบบอีกแบบหนึ่งนะครับที่ออกแบบมาสำหรับเปิดไวน์ที่มีอายุหรือไวน์ที่ตัวจุกคอกเนี่ยมันเริ่มเสื่อมสภาพโดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นที่เปิดขวดไวน์ที่เรียกว่าอักโซมันจะเป็นที่เปิดขวดไวน์ที่เรียกว่าอักโซนะครับเพราะว่าอันนี้คือประวัติมันเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่ามันได้อารมณ์ดีเหมือนกันนะครับอันนี้คือลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับคนที่ไม่เคยเห็นเนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยมันเอามาทำอะไรใช้คีบอะไรนะครับก็คือมันจะมีก้าน2ก้านนะครับก้านหนึ่งเป็นก้านยาวนะครับแล้วก็อีกก้านหนึ่งคือเป็นก้านที่สั้นกว่านะครับตรงนี้ใช้งานเนี่ยจริงๆคือถ้าถามคือมันจะเปิดยากกว่าใช้อันนี้แต่ว่าถ้าเป็นไวน์เก่าเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะครับจริงๆใช้ไม่ได้ยากเลยนะครับสเต็ปแรกก็คือใช้ขายาวเนี่ยจิ้มลงไปนะครับระหว่างจุกคอกกับขวดปากขวดนะครับจิ้มลงไปประมาณนี้นะครับเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาขาเล็กขาสั้นนะครับจิ้มลงไปอีกทีหนึ่ง
นะครับให้เป็นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็คือง่ายเราก็แค่ทำการเขาเรียกว่าโยกซ้ายโยกขวานะครับจนไอ้ขาสองข้างที่เป็นตะเกียบเนี่ยนะครับมันมิดลงไปจนสุดนี่เป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการบิดมันขึ้นมาค่อยๆหมุนมันขึ้นมามันก็จะเป็นเหมือนกับการเขาเรียกว่าเราใช้ไอ้ขาสองข้างเนี่ยไปคีบจุกคอกขึ้นมาทำให้จุกคอกที่มันลุ่ยหรือว่ามันเริ่มเปื่อยเนี่ยมันสามารถที่จะขึ้นมาได้ง่ายกว่าการที่จะใช้ที่เปิดขวดไวน์แบบปกติทั่วไปนะครับทีนี้สำหรับเขาเรียกว่าคอไวน์นะครับที่มีไวน์ที่เก่าเก็บมากกว่านี้เองนะครับคือเรียกว่าแบบเอานิ้วจิ้มเนี่ยก็คือจุกคอกเนี่ยแทบจะลงไวอยู่แล้วนะครับก็คือมันจะมีที่เปิดขวดไวน์ที่ทำไมเราถึงต้องประหยัดงบกันขนาดนี้ครับผมขอถามโอเคเราก็จะมีที่เปิดขวดไวน์ที่เรียกว่าเป็นการผสมรวมกันระหว่างตัวคลาสสิกกับตัวอักโซเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้เป็นตัวที่ร้านเราจะใช้กันบ่อยมากสำหรับเปิดขวดไวน์ที่เก่ามากๆจริงๆนะครับก็คือจะเป็นที่เปิดไวน์ที่เรียกว่าดูรานนะครับอันนี้ก็คือสังเกตคือจะมีทั้งคอกสกรูนะครับแล้วก็มีตัวเป็นตะเกียบคีบด้วยกันนะครับสเต็ปการใช้งานเนี่ยง่ายดายมากเลยก็คือขั้นแรกนะครับเราก็จะจิ้มตัวที่เป็นเกลียวลงไปก่อนนะครับประมาณนี้นี่อันนี้คือเท่มากๆแล้วก็ถ้าใครที่แบบชอบไวน์เก่าๆนะครับแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับการเปิดขวดไวน์เนี่ยก็คือแนะนำมากๆนะครับก็คือจิ้มลงไปแล้วก็หมุนลงไปให้สุดก่อนนะครับหลังจากนั้นก็คือตะเกียบเนี่ยก็คือเป็นสเต็ปเดิมเลยนะครับตะเกียบใช้ก้านยาวจิ้มลงไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้ก้านสั้นจิ้มตามนะครับแล้วก็โยกนี่โอเครู้สึกจุกคอกอันนี้จะช้ำมากนะครับแล้วก็พอสุดปุ๊บก็คือสเต็ปเดิมนะครับก็คือจะเป็นการหมุนนะครับแล้วก็ดึงหรือคีบจุกคอกขึ้นมาตรงเนี้ยข้อดีของดูรานก็คือสังเกตตอนแรกสเต็ปแรกที่เราจิ้มตัวเกลียวลงไปเนี่ยมันจะทำให้จุกคอกนะครับมันแน่นขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาตะเกียบลงไปคีบเนี่ยก็คือคอกเนี่ยมันจะค่อนข้างแน่นแล้วก็สเตเบิลทำให้เวลาเราคีบมาเนี่ยคอกมันจะไม่ลุยไม่มีโอกาสที่จุกคอกเนี่ยมันจะหลุดลงไปเหมือนกับการที่จะใช้อักโซเดี่ยวๆหรือว่าจะใช้ตัวเปิดแบบคลาสสิกแบบเดี่ยวๆนะครับอันนี้คือแนะนำมากๆนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเปิดได้ทุกขวดรับรองว่าไวน์เก่าแค่ไหนก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับที่สำคัญคือเปิดให้เพื่อนดูนี่คือมันดูเท่มากๆนะครับที่เปิดขวดไวน์นะครับแบบสุดท้ายนะครับเป็นแบบสำหรับยุคที่เป็นเทคโนโลยีครองเมืองแล้วก็เป็นยุคดิจิทัลนะครับรถก็ยังเป็นรถไฟฟ้าเลยนะครับผมก็เลยขอแนะนำนะครับเป็นที่เปิดขวดไวน์แบบไฟฟ้านะครับอันนี้แบบชาร์จได้ด้วยซ้ำนะครับก็คือสาวๆนะครับที่ดื่มไวน์เองที่บ้านนะครับแล้วก็แบบคือใช้ที่เปิดขวดไวน์แบบนี้นะครับยังไงก็แบบดึงไม่ไหวหรือว่ามันหนักไปแน่นไปหรือว่ามันใช้ยากยังไงก็ตามนะครับก็คือแนะนำเลยว่าไปหาที่เปิดขวดไวน์แบบนี้มาแค่วางลงไปนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มนะครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับเสร็จปึ๊บก็แค่กดอีกปุ่มหนึ่งนะครับจุกคอกก็จะหล่นออกมานะครับสวยงามมากเป็นอะไรที่เรียกว่าเปิดได้ง่ายแล้วก็สวยอยู่กับบ้านและนี่นะครับก็เป็นที่เปิดขวดไวน์นะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้คอไวน์มีติดบ้านไว้นะครับแล้วก็ไปเลือกซื้อเลือกหามาใช้ดูนะครับว่าแบบไหนจะถนัดมือนะครับแล้วก็รับรองว่ารอบหน้านะครับเวลาเรามีปาร์ตี้ที่บ้านแล้วจะเปิดไวน์เลี้ยงเพื่อนเนี่ยเราก็จะเปิดได้อย่างสบายใจอย่างง่ายดายแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจุกคอกจะขาดอีกต่อไปนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ